วัสดีครัสวัสดีครับบสวัสดีจ้ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแฟนบอยโอ้ยเธอแฟนบอยอีพีแล้วจ้าเป็นไงประหลาดไหมสมคำล่ำลือโอเคประหลาดจริงค่ะเป็นตอนจบที่ฮะ ฮะ เลิกจบแล้วเหรอ ฮะเพราะว่าคนจะเอากันตบเอมือให้อเลยก็คือทำเป็น first class นี้เหรออืมอันนี้คือ เอ้ย first class suite ด้วยค่ะแบบเป็นอืม ไอเนี้ย My High Club ของจริงค่ะจริง เออแต่น่ารักน่ารักน่ารักน่ารัมันทำให้เรากน่ารักก็แบบว้ายอย่างนี้เออคือเข้าใจคือเรื่องนะลูโลกค้าเคชั่นเก๋ไก่นะด้วยการมีรถบิงด้วยนะฉันชอบเออขำดีโรลเพลย์โรลเพลย์เออนี่อ่ะมาวันนี้เราคุยยังไงดีก็เอาซีนไปชอบซีเป็นนไหนคู่คู่ไหมก็ว่ากันไปคู่ได้คู่ได้จัดไปเอาเป็นคู่อ่าได้เป็นคู่คู่คู่ที่หนึ่งคู่น้องเบย์กับพี่กี ต้องฟาดที่กีก่อนอันดับแรก ขอ คือที่บอกสิ่งว่าที่ควรจะทำอย่างที่หนึ่งคือควรเอาไม้เอาไอ้เนี้ยไอ้กลวยที่ไว้ฝึกนักบอลน่ะฟาดกทุบระโหลกลงไปสักทีหนึ่งก่อนตั้งแต่ที่โรงเรียน เป็นอะไรไม่รับสายเอตาอเป็นอะไรเป็นเลยเอ่ยคือฉันงงตามจีบเขาตอนตามจีบเขาก็คือยอมทุกอย่างอยู่ดีๆก็เอ้าเออคิดเองเองคิดแทนเขาอีกเอออืมเขามาบอกยังไม่เชื่ออย่างที่เขาอีกเบหาพูดเลยอืมคือมันน่าฟาดแต่ก่อนอื่นก่อนประทานโทษนะคะใครทำผมน้องเวย์เนี่ยสงสัยจริงเออตัดจริงปะไม่น่ามันจริงหรอ เหมือนมากเลยนะ ตัดจริงได้ไงไม่มีไม่มีมันเนียนมากนะก็ยอมว่าแต่เนียนถ้าถามว่าทำได้ดีถ้าถามว่าถ้าโอเคให้ฟีลลิ่งของรอดอจริงไหมแบบว่าเข้าทหารจริงไหมออกยอมว่าจริงอืมดูแล้วแบบสามเขียวคือเลยอ่ะทหารก็ไม่ขนาดนี้นะเท่านี้อย่างนี้เลยคือเป็นการตัดแบบเหมือนประชดชีวิตนะตัดไม่มีศิลปะเลยไม่มีเฟดไม่มีไล่อะไรทั้งนั้นเออ ปืดอย่างเดียวคือตอนรีแอคต้องบอกเลยว่าขอโทษนะน่ารักก็ขแต่ว่าฉันไม่ไหวำขจริงขคือเอาจริงๆนะถ้าถามว่าตัดอารมณ์นิทานมันเห็นไหมเล่าว่าถ้าเวอร์ชันที่แบบว่าตัดใหม่กันจริงๆมันก็ประมาณเนี้ยเข้ากรมไปปุ๊บก็ไถพืชโดยไม่สนใจใดๆไงใช่ถ่ายแบบไม่ถูกปะล่ะได้เอาความหล่อเออไถไม่ได้เอาถูกต้องไม่ได้เอาอะไรเอาให้มันเห็นสามเขียวอะำอืมจบแต่พูดถึงอะไปแค่คือ2 ปีนะไม่พี่คีคือเอานึกว่าจะจากนางนาคไปออกรบกับพี่กรุงศรีประมาณนั้นเลยอ่ะยิ่งกว่าพี่มากอีกตอนโอ้รับงานอ่ะคือไปเหมือนไปละตุยแน่อะไม่ได้กลับมาแน่อย่างนั้นอ่ะคือคือฮัลโหลความรู้สึกการพูดของพี่คีเหมือนพี่คีอายุประมาณสัก40-50อะแล้วเสร็จแล้จะไปวมีเมีแล้วอ่ะยเด็กอะมีเมียเด็กอะแล้วเสร็จแล้วเมียเด็กให้ไปเมียเด็กไปเจอดีๆเถอะไม่ต้องรอเขาหรอกเผื่อเขาจะไปตายกลางสนามรบอะสภาพมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะนึกออกปะ2 ปีงไม่งรู้นะแต่สำหรับเราอ่ะปีนี้มันผ่านไปไวมากนะคือก็คือนี่เพิ่งเข้าใจนะเจ๊สำหรับฉันถ้าเอานะจริงๆความรู้สึกอะมันจะรู้สึกว่าเหมือนกับเข้าใจมาว่าต่อให้2 ปีแต่ถ้าคนมันมีความรู้สึกเยอะๆมันนานใช่แต่สำหรับพคือวกเราอะสองปีเราอยู่แป๊บหนึ่งแม่งหมดแวบๆมีนู่นมีเรานี่ทอยู่แบบไม่ได้เฝ้ารอใครไม่ได้มีอะไรไงำไม่ได้มแบบคิดถึงใครมันก็แป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่คนที่เขาอืคิดถึงอะวันหนึ่งมก็คิดถึงแล้วถูกโทรศัพท์นะเขายึเพราะมันก็ดเลยเหรออย่างเห็นป่ะล่ะโทรศัพท์อ่ะเอาโดยปกติถ้านั่นมามันก็ต้องเก็บดีๆถ้าไม่งั้นโดนยึดอืมถูกไหมล่ะมันจะมีเวลาใช้ได้บ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเป็นเขาไม่งั้นมันฝึกทหารก็ต้อเงอยู่ในวินัยออตั้งจะถูตอบแชทก ตอบก็ไม่ได้มันไม่ได้แบบเล่นได้ตลอดเวลาอือาจจะต้องเวลามกลางคืนหรือบางทีกลางคืนเหนื่อยกลับมาเสร็จยังไม่ทันจะด้านนั้นก็สลบเหมือดไปแล้วป่ะตลกเอาจริงอืมถูกปะล่ะแต่พอกลับมาจะได้พี่คีย์เวอร์ชั่นใหม่ที่แบบว่าว้าวเลยนะ สัปปดนเหมือนเดิม ไม่ต่างจาก มีแก๊งเนี่ยสัปดนทั้งแก๊งฉันว่า และคือขอโทษนะคะเรื่องเนี้ยตัวละครเป็นรายการชอบใส่ยูนิฟอร์มไปในที่ที่ไม่ควรใส่
ให้รู้ว่ามาในที่ที่แบบว่าฉันมาทันทีทันใดให้รู้ว่าเป็นอาชีพอะไรอะไรอ่ะก็คือแต่งชุดทหารเกณฑ์มางานแต่งและชุดทหารเกณฑ์ใหม่มากเลยไม่เอี่ยมฝึกหนักแต่ชุดแบบโอ้โหอาร์มธงชาติยังสีสดอยู่เลยอ่ะอ๋ออันนี้ได้เอาอันนี้เอาชุดใหม่มาเดี๋ยวดูแล้วไม่หล่ออ๋อชุดอืมชุดใหม่มาอ่าเลยชุดใหม่มาเลแต่บอกว่ายไอออกชุดฝึกก็อีจากกรมกชุดหนึ่งอืมฉันงงนิดนึงฉันแก้ให้แล้วอ่าแต่ก็ฉันโอเคแก้ให้แล้วก็ให้รู้ว่าออกจากกรมมาอะไรอย่างงี้เออใช่ไหมล่ะไม่แต่ชอบอันนี้นะชอบความเซตติ้งงานแต่งต่างจังหวัดนะฉันชอบประโยคแรกในการผ่านประตูค่ะไอผ่านขั้นไอประตูเงินประตูทองมากอ่ะ ไอ้รบที่อะไรนะรหัสเหยียดแมนลับอะไรสักอย่างนะอะไรนะเออความเป็นชาวใต้หรืออะไรนะจำไม่ได้ละ ลาดผ่านแบบคนใต้ใช่ไหมเออถูกด้วยนะไม่ดูใช่ไม่อ่ะถูกอืมก็จริงนะไม่แล้วเออแต่งงานคนใต้ก็อย่างนี้จริงเหรอป้าจะต้องทำป้าไม่จริเพราะป้างบ้าเหรออ้าวเหรอไม่คือประตูเงินประตูทองมันมีอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติทุกอืงานแต่มงเพียงแต่ว่าไอ้คำถามอ่ะมันจะเวียดแค่ไหนขึ้นอยู่กับเพื่อนจริงหรือญาอ๋อติฉันก็ไม่ค่อยได้ไปไงฉันก็นึกว่าแค่พยายามเอาซองเนี่ยให้ยิ่งจำนวนซองเยอะมันก็จะยิ่งผ่านง่ายอะไรอย่างนี้ไม่ใช่มันใช่ไหมมันก็อยู่ที่การต่ใช่อรองของประตูมันอยู่ที่ต่อรองเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วต้องทำต้องซองด้วยมันอืถึงจะมสะใจส่วนใหญ่ประตูอืมมันเป็นวันแห่งการเอาต่อเจ้าบ่าวรองปู้ยี่ปู้ยเออำอืมก็คือให้สั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำไงต้องทก็ำประมาณนั้นก็ความสนุกสนานเอืออมแต่มันคือมันไม่ได้ก็ไม่ได้แบบเอาเป็นเอาตายหรอกแต่มันเอาตลกเออมันก็ไม่ได้มากวิเกินไปดพื้นอย่างเงี้ยก็แบบเอาเคยเจเอาอปะล่ะ คำเอาเจ้าบ่าวไปวิดพื้นเอามันไปเอาเคยเห็นมันเอาเจ้าเคยเห็นอยู่บ่าวไปไอเนี้ยอะไรวะแทงปลาไหลอย่างเงี้ยดูความแข็งแรงว่าเอออะไรจะไหวอย่างเงี้ยหรือเปล่าเออ อืม อันนี้เคยเห็นอยู่แบบก็เอาขำๆเอาเล่นการเล่นแบบหยอกอะไรอย่างนี้เออแต่ว่าชอบจริตยายคณิตที่เปิดประตูมาดูมากเลยอะสาวน้อยสาวน้อยร้อยช่างเหมือนละครที่เคยดูอืมน่าจะต้องแบบนางเอกจะต้องเปิดประตูมาแอบดูกันใช่จริตนางถึงก็ดูละไหนแล้วนะครมาแหละฉันว่ายายคณิตอะนางก็จริตอืนางก็มีละคมรแหละแต่ถ้าเป็นฝรั่งนะแบดลักเลยนะเหรอห้ามทำไมอ่ะเปิดเออคือเอาถ้าเอาเหรอสังเกตถ้าเวลาเราดูหนังฝรั่งอ่ะเจ้าสาวจะไม่เจอเจ้าบ่าวจนกว่าจะไปเดิน walk down the aisle เลยนะแล้วก็ค่อยเปิดเอาเหรอค่อยเปิดนะถ้าเกิดไปเจอก่อนเขาจะถือว่าเป็นแบดลักนะอืเอืออมอืมอันนี้นาไม่มีงเอกกับการแอบดูนายจะต้องแอบแง้มประตูนะแอบแง้มดูเออเออ แต่ก็ตายมาหรือยังนะอืม สรุปไม่มาค่ะอย่างเงี้ยเหรอ เออ เป็นมายเลยนะคะ สรุปว่าแล้วเขาแต่งงานแล้วคณิตเวลามันผ่านไปนานแค่ไหนก็ประมาณ2 ปีแล้วว่าพี่ขี่ออกมาจากกรมแล้วถูกปะล่ะน่าจะเบรอันนี้กบ้าหคือเหมือนรือว่าแค่แค่ลาเหมือนลาลามาเฉมายๆป่ะมากกว่ามั้งเหรอแล้วคือยายเออคณิตเนี่ยก็คือเพิ่งไปบินกับสายการบินใหม่ก็คือมาแต่งงานแล้วสมมุติไทม์แลปเราสัก6 เดือนหรือ1 ปีแล้วกันนะไทก็ประมาณม์แลป1 ปีก็นะเอออะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะพอได้อืมอ่ะไหนๆก็พูดถึงเรื่องนี้แล้วถามป้าเลยจะได้เป็นความรู้ให้แฟนช่องว่าด้วยที่ฉันเคยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมล่ะก็การสอบติดแล้วถูกไหมติดเป็นพนักงานอืมของสายการบินนั่นละแล้วการแค่ไม่ได้ไปเทรนนิ่งเฉยๆเดี๋ยวฉันรอเทรนนิ่งปีหน้าก็ได้นี่อันนี้เสเทรนกับมือนแบบเทรนกับใครโดนออกไปเลยอย่างนี้เหรอ เหมือนเทรนไม่หมายกับใครถือไม่หมายถึงว่าคุริฟายไงแค่ก็เล่าว่าสมมุติว่าฉันจะนึกถึงตอนเรียนไงเรียนอืมวิชา101มันจะมีอืมปี 1 เทอม 1สมมุติจะมีเฉพาะเทอม 1เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเรียนอีกทีหนึ่งถ้าหลุดไปแล้วเรียนอีกทีต้องไปเรียนปี 2แต่ว่าเทอม 1นะเธอรอไปปี 1แต่ว่าสายสการบินภาพยังเป็นนิสิตอยู่อย่างเงี้ยสายการบินไม่ใช่มหาลัยการจะเปิดเทรนนิ่งเนี่ยมันก็ต้องเปิดก็ต่อเมื่อต้องรับลูกเรือการใช้คนถูกปะล่ะอืมก็เปิดรับทีเขาก็เทรนทีเขาไม่ได้เปิดเทรนตลอดปีนี่แต่ว่าถ้าสมมติถ้าอย่างนั้นนะอย่างทำงานอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีโรเตทถูกป่ะคนเข้าคนออก
พอมีคอือฮึ นเข้าใหม่มันก็มี orientation ทีนึงอย่างเงี้ย มันก็รอไปเข้าพร้อมเขาก็ได้ปะคือโดยกฎหมายเนาะเวลาการเทรนอะไรเงี้ยโดยเฉพาะเรื่องของเซฟตี้มันมีลิมิตจำนวนของคนที่เข้าว่าคลาสหนึงต้องห้ามเกิน20ห้ามเกิน25มีวิชาอะไรบ้างอะไรอย่างนี้อืเอมอมันจะมากักที่ไปก็ไม่ได้แล้วเราจะรับเขามาทำไมอ่ะถ้ารับมาแล้วทำงานไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วพอไม่ร่วมครั้งนี้ก็จะ disqualify แล้วโดนเป็นแบบว่างงานไปเลยแบบไม่ใช่ก็คือโดนพนักงานของสายการบินนี้ไปเลยเนี่ยเหรอก็ก็คือเหมือนกับเทอร์มินเนไม่ตโดยปริยายอ่ะมันก็คือไม่มารายงานตัวแล้วก็อย่างคณิตเนี่ยคณิตบาดเจ็บเนาะเพราะฉะนั้นสายการบินเขาก็ไม่เสี่ยงหรือเปล่าที่จะเอาคนคนนี้มาไว้อ่ะ คือเราก็ไม่รู้ว่าคนคนนี้เรารับมาไว้แล้วเขาจะแบบทำงานออกแบบได้ไหมเกิดว่าอาจจะปฏิบัติงานไม่ได้ใช่เกิดสมมุติว่าขาที่หักไปเกิดไม่สมานกระดูกไม่เชื่อมแล้วเดินกระเพกกระเพกอืมสมมุติคำถามคือคือแล้วคือสายการบินจะคืออย่างนี้เอามาทำไมอ่ะคำถามเจ๊คือถามว่ามันเป็นไปได้ไหมจะเก็บเอาไว้ก่อนมันก็เป็นไปได้ในกรณีที่สายการบินใหญ่ๆที่รับลูกเรือทีล็อตใหญ่ๆเช่นรับทีละ400 คน500 คนถ้าคณิตเป็นห้องแรกๆบางทีก็อาจจะขอแบบขอเลื่อนไปขอเลื่อนคลาสไปเรื่องของป้าแบบจากที่จะต้องเทรนคลาสแรกอาจจะไปขอเทรนพร้อมกับคลาสที่15อะไรเงี้ยถามว่าอืเป็นไปได้มไหมมันก็พอจะเป็นไปได้ถ้าเป็นสายการบินใหญ่ๆแต่ถ้าเป็นแบบสายการบินเล็กๆที่เขารับแบบชุดหนึ่ง30 คน50 คนอันนี้มันก็อาจจะยากนิดนึงอ่ะอืมเราก็แต่อันนี้คือคือคณิตโชคดีที่เขาโทรมาแบบใช่อาจจะเป็นปรับสายการบินเพิ่มพิเศษนี้อาจจะแบบเป็นสายการบินใหญ่ถูกปะล่ะก็อาจจะแบบมีที่ว่างอยู่อาจจะแบบรับมา200 คนอะไรเงี้ยแล้วคลาสสุดท้ายมันมีที่ว่างก็เป็นไปก็เลยได้ก็เลยเรียก เลื่อนให้ก็เลยเรียกมาอืม อืแต่ว่าถามมว่ารับมาเอาไว้ก่อนไหมก็อาจจะไม่แต่ถ้าแบบมีที่ว่างก็อาจจะแบบเรียกมาเติมได้อะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้มันออนสแตนบายอะแต่ก็ยังไม่รู้เออว่าเขาจะยังไงแต่ถ้าดูด้วยดูด้วยซีนอืมคือถอดใจไปแล้วใช่อืเพราะว่าถือว่าเลืมอกไปแล้วว่าจบแล้วเราก็เพราะต้องครั้งนี้คิดรอใหม่ค่อยว่าใหม่คิดว่าไม่ได้ไปรายงานตัวมากกว่าส่วนตัวนะอืม อืมสละสิทธิ์ไปอย่างอะไรเงี้ยนี้ก็แสดงว่าคณิตก็น่าจะลาออกจากที่เดิมแล้วด้วยเพื่อที่จะมาใช่สิใช่ที่ใหม่ใช่ใช่ใช่ก็ถ้ามีสเก็ตเทรนแล้วก็คือเขาก็ต้องลาออกเพราะว่าปกติแล้วสายถูกการบินมันก็ต้องลาออก1 เดือนน่ะอืมก็ต้องมาอืเออมก็เหมือนกับที่งานทั่วไปป้าแจ้งลาออกก่อน1 เดือนอะไรเงี้ยอืใช่มใช่นั่นจะสะบัดก็แสดงว่า ตูดเลยก็น่าเกลียดไปนิดคือนางก็คือ emergency landing เดือนสุดท้ายของนางเลยอาจจะไฟล์สุก็ดท้ายเลยคือก่อนก็ได้นั่นแหละจบเลยค่ะเออก่อนออกก็คือใช่อ๋ไปอถ่ายทำอ๋อก็ได้นึกออกปะก็นั่นแหละพออ๋อโดตึ้งแล้วก็แฟนเลร์เวลยเลยเพราะว่าพอปึ้อืงปุ๊บนางมก็บินไม่ได้ก็คงจะแฟร์เวลเลยอ่ะเออเจ็บขาไปอย่างนี้อ๋อเจ็บขาก็ไปพอดีห่างไปอืมเข้าใจแล้วเข้าใจอืมก็เอ็นดูอ่ะแต่นางมีแฟนดีไงแฟนดูแลไง แฟนดูแลน่าไงรักอ่ะอืมคันไหมก็คันไหม ลึกเอามาๆแย่ลูกโป่งลึกแย่ตลกอ่ะเริ่มต้นมาดีแล้วนะแต่ความสัปดนเนี่ย มันต้องอยู่ในสายเลือด ถ้าไม่มีไม่ใช่ตัวโตไม่ใช่อืแต่มพอมีแล้วมันก็มีความน่ารักของมันนะมันก็มีความเป็นนางนั่นแหละเอโชอ คดีๆก็อ่ะคนนี้โชคดีจังเลยอ่ะเราชอยังยืนบอ่ะ ยันว่าเป็นการพูดที่คล่องปากมากเหมือนใช้เป็นประจำถึงแม้พี่ จโจริงจะบอกว่าเป็นความสามารถในการพูดให้เข้าปากของโตโต้เออตัวจริงเขินตัวจริงเขินขี้อาตัวจริงยไม่ตัวจริงก็แอบบอกว่าก็มีบ้างก็มีการใช้บ้างแต่มันไม่ได้ความจังหวะจากโคนได้ขนาดนี้อ๋อใช่เออเขาให้ดีสัมกรีภาษณ์ไว้ความเข้มข้นมันไม่ขนาดนี้อือะไรอย่างมเงี้ยอืมเห็นดูแล้วก็นางแต่นางก็คงคอนเซ็ปต์น่ารักงานน่ารักจนได้เขาเรียกนะห้องแถวเหรออ๋ออาคารพาก็ได้ณิชย์อันตึกได้ตึใหม่กได้ตึกจากได้ตึกมาจากทำออฟฟิยาศ ยอ้าวมันคืออย่าเรียกว่าได้แต่ว่าเป็นการที่ยายก็ออฟเฟอร์แล้วยายก็เอาหุ้นไปไงคืออยากรู้มันเป็นว่านางบาร์เตอร์เทรดขายดีขนาดนั้นเหรอนางรวยขนาดทำไมนางขายลาบดีมากรวยมากอย่างนั้นเลยเหรอเอาจริงๆร้านขายเหล้ารวยนะเว้ยป้าอ๋อเหรอ
สิ่งที่เห็นคือร้านอาหารนะมาจิ้นมันดีอยู่แล้ว ถ้าเกิดลูกค้ามีประจำสองถ้ายิ่งขายเหล้ายิ่งแบบ อื อื ม มิกเซอร์ ม รวยฉ่ อืมรวยเป็นแบบไปเที่ยวรอบโลกได้เลยนะคือเลิก ำ กิ ได้ จกา สิ รเลยไม่ทำแล้ว อย่าลืมสิเห็นจำได้ไหมว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่เห็นกระบะทองไหม อันนั้นคือน่าจะเป็น เศ คอน ษ เซ็ปต์ของ ทอ เรา ง เลยอืม เห็นไหม ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเที่ยวรอบโลกจิบจิบ เออ แต่มันก็จริงนะ พอถึงอายุช่วงหนึ่งเนี่ยมันจะมีความรู้สึกแบบว่า ฉันทำไมฉันต้องทุ่มเทขนาดนี้แล้วก็ อืม เก็บตังค์เอาไว้ แล้วพอตายแล้วเดี๋ยวก็ไม่ได้ใช้อย่างเงี้ย แบบพอแล้ว อืม ไปหาความสุขให้ตัวเองก็ดีนะน่ารักดี ถูกอันนี้คือจริง แฟกต์อย่างหนึ่งนะที่แบบว่า อืม ถ้าหามาจนจะตายอยู่แล้วไม่ได้ใช้อ่ะ อืม สรุปไปหมดด้วยค่ารักษาพยาบาลหรือใดๆก็แล้วแต่มันคือซัฟเฟอร์นะ อืม อืม จงใช้ตังค์ในจังหวะที่ยังมีโอกาสได้ใช้ โดยที่ไม่เดือดร้อน ทำงา ตั น วเอ แท ง บตาย เออ เนาะ ให้โร เก็ ง บ พยา ตังค์ บาล มา หม ไว้ ด รักษาตัว ดูอย่างพวกเรา ก็ สิ ไม่ใช่ ใช้กัน อ่ะ ดูอย่างเราสิไม่มีเราก็ใช้ หยุดค่ะ พูดแล้ว อื เจ็บ ม ใช่ค่ะ พูดแล้ว เนี่ย เจ็บ วันนี้วันที่เท่าไหร่ละวันนี้สิ้นเดือนแล้ว 31 เดี๋ยวพรุ่ สิ้ ง น นี้ เดือนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าเงินเข้าแล้วไทย เงิน ช่ เดื วย อน ไท เข้าย ก็เงินเดือนออกค่ะ ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไทยช่วยไทยเข้าเดือนใหม่ละจะได้ อ๋อ ใช้ โอ แล้ว เค ดี จะได้ใช้สักที หมดภายใน6 วัน เงิน 5 วัน เงินเข้าเหมือนบัญชีผ่าน เหมือนบัญชีม้า วุ๊บเข้าแล้วออกเลยนี่ ใช่ มันเหมือนกับ พอ ตั้ง พูด ระบ ถึ บ ง โอน มีอีกอันหนึ่งที่ชอบที่มันเรียลเหมือนกัน อือฮึ ก็คือบทของน้อง อืม กับแม่ ที่มาพูดเรื่องการแต่งงาน โอ้โหอันนั้นจุก ว่ามันอะไรนะ มัน มันต้อง อะไรไม่ใช่ มัน จาก แพ คนจน ง นะ แล้ว สัก ก็ อ มั ย่าน งอะจำไม่ได้อะ การแต่งงานมันแพง แบบความรัก การแต่งงานไม่มีสำหรับคนจนเลยสักอย่างอะไรเงี้ ควาย มรักมัน ถูก ไม่ ไหม มัน ไม่ มันจนไม่มีสิทธิ์มีความรักนี่เหรอ เออ ประมาณอย่างนั้นโหอันนี้ก็แบบ จึกเลยนะ แอบเจ็บ อื เนาะ ม เออ อืม จริง คือมันเป็นประโยชน์ที่แบบ คือ โอเคจะแต่งงาวคาน มรั ปี กมัน หนึ่ง มี คื ได้ อใคร เนาะ มันมองในมุมว่าถ้าเกิดแต่งงานอยู่ด้วยกันมันไม่มีอะไร แต่เมื่อไหร่มันมีงานเมื่อนั้นมันคือการถมอะ อืม ค่าใช้จ่ายใ เหมือน ด เผา ๆ อะไรเย เอา อะ เงิ แยะ น ไป ไป หมด เผาทิ้งเนี่ย ค่าใช้จ่ายในการประกาศให้ทุกคนรู้ ให้ ว่า ให้ ฉันกับ โล ค ก น รู้ นี้ อืม แล้วมันก็จะมีคำถามแบบเดียวกับน้องของโปโตว่า ทำไมอ่ะก็แค่มาอยู่ด้วยกัน อ่ะ จดทะเบียนก็ได้ ไม่ต้องมีงานแต่งไม่ได้เหรอ ก็เยอะ ได้ แยะไปส เย มั อะ ย แยะ นี้ เดี๋ยวนี้ใหม่ ๆ เยอะมากนะ เยอะแล้วเดี๋ยวนี้ ถูก งา ไหม นแต่งงานมันเริ่ม มัน minimal เล็ก ลงเรื่อยๆแล้วงาน สเกลมันเล็กลง ถ้าอย่างของ ใช่ คริสต์แต่ก่อน ค่า นะ ใช้จ่ายมันสูงมาก แต่ก่อนของคริสต์แต่ก่อนนะ มันจะต้องมีงานโบสถ์มันต้องมีงานมั่น งานแต่งโบสถ์งานโรงแรม อืม โอ้โหสารพัดสารเพเดี๋ยวนี้อะก็รวบตุ้มเข้าไปอยู่ในงานโบสถ์เสร็จจบ แจกขนมพลกล่อง แล้วจบเลย มันก็คือเท่ากับเซฟคอสไปแล้วไง คือพิ ก็เหมื ธี อน ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อ่ะ ก็เหมือนงานไทยเมื่อก่อนอะถ้าเจ้าบ่าวไทยเจ้าสาวจีนก็มีทั้งขันห โอ้โห มากยกน้ำ ขัน ชา มา ทั้ง ย ร ก ด น้ำ น้ำ ชา แล้วอะไร ส่ง ไม่รู้ พิธี เต็มไปหมดเนี่ ตาย มพิธีเนาะ แล้วก็ตอนเย็นก็ไปงานฉลองโรงแรมอีก ค่าใช้จ่าย อย่างเงี้ ถ ย ล่มทลาย ใช่ อืม แต่ว่ามีน้องที่รู้จักกัน อืม คือถามทั้งสองคนเลยนะทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยบอกว่า อยากแต่งงานไหมปากบอกไม่นะ ไม่อยากเปลืองเงิน อืม แต่คุยแล้วสัมผัสได้ลึกๆว่าใจลึกๆเขาก็อยากแหละ แต่แค่ อยากมีแต่เศรษฐกิจมันไม่ อื ได้ ม เนาะ ใช่ น้องพอได้ยินประโยคนี้จากในซีรีส์ปุ๊บมันก็เลยแบบโอ้โห คือ คือ โคตร เรา จริง เชื่อว่าทุกคนอยากมีแหละแล้วก็เจ้าสาวก็อยากใส่ชุดเจ้าสาว ใช่ไหมใช่ไหม มัน เสียงปาก มัน จะแบบ เป็น อ้ย ส่วน ไม่อยาก มั แต่ น มัน เป็น แบบ องค์ประกอบหนึ่งและการของการแต่งงาน มันคือการ อืม ได้แต่งชุด มันคือการฉลองมงคลสมรส อืม นึกออกไหม อืม มากน้อยยังไงก็ตามเลี้ยงต่อให้เลี้ยงกันเองในบ้าน หรืออะไรก็แล้วแต่ญาติกันเล็กน้อย มันก็ยังเป็นงานอยู่อันเนี่ยค่ำอะ อืม
เพราะฉะนั้นน้องผู้ชายเขาก็จะแบบ ถ้าเขาทำให้ได้เขาก็อยากจะทำให้อะไรอย่าง อื เงี้ย ม แต่มันก็ใช้เงินเยอะก็เคยมาเห็นหลายกคู่นะที่แบบว่า เอ้ย ที่บ้านไม่ได้มีอะไรเงี้ย คือจะต้องดิ้นรนกันเองสร้างเนื้อสร้างตัวกันเองอะไรเงี้ย ส่วนตัวรู้สึกว่ามันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่สูงอะแล้วมันก็ไม่ได้เก็บกันง่ายๆในสมัยนี้เงินอะ ถูก แค่ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันมันก็แพงแล้วอะ ก็แย่อยู่แล้ ใช่ ว ก็เห็นนะอืม ตอนเนี้ยทีหาเดือนชนสมมุติจัดเดือนเนาะจัดงานโรงแรม สมมุติ จัดงานร้านหลักอาหารก็ได้อ่ะแสนนะจัดโรงแรมคือหลักล้านแน่นอน ไม่มีแสน อืม เออ จัดงานโอ้ตามร้านสมมุติร้านที่มีฮอลล์หน่อยมีโต๊ะอะไรรวมไปอันนั้นก็หลายแสน อืม ลงถูกปะล่ะลโต๊ะจีนงยิมเดี๋ยวนี้โต๊ะจีนโต๊ะหนึ่งมันไม่ได้โต๊ะไม่กี่ร้อยเหมือนแต่ก่อนแล้วนี่ อืม เป็นหมื่นเนาะแต่ก่อนมีโต๊ะใช่ ใช่ไหมแต่ก่อนมีโต๊ะ600 700ก็ทำได้แล้วอ่ะอืเดี๋ยวมแล้วนี้โต๊ะหนึ่งก็1,000 2,000จัดไม่ดีเป็นขี้ปากอีก คนเอเราออาหารไม่อร่อยจัดมาอุ้ยของกินมีแค่นี้อะไรไม่อย่างเงี้ยช่างวิจารณ์คนเราเออ เออก็จริง แต่มันด้วยความมันที่คณิตบ้านมีตังค์ไงนึกออกปะเออคณิตก็บ้านรวยอีกเรื่องหนึ่งแล้วไปโตโต้จัดที่บ้านเขาก็เก็บคณิตเนี่ยเงินอะไรได้อืจากที่บ้านคันมนี้อืมบ้านมีพื้นที่น่าเอ็นดูนะน่ารักนะงานแต่งแบบเนี้ยเอบรรยากาศดีอใช่ละจัดงานที่บ้านเชิญกำนันแขวดมาพี่กำนันแขวดก็คือไม่เคยรู้ คือมันแล้วก็มันโคเป็นอย่างนั้นจตรเลียวริงๆนะ เลยแล้วมันเป็นอย่างนั้นจเลียวริงๆนะมารู้จักกับกเจ้าบ่าวดีมากอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายคือนั่นเราจับพ่อเจ้าบ่าวไม่เกี่ยวกันแล้วแล้วคือหลายครั้งที่แบบประธานในงานแต่งคือเป็นต้คนที่องเหลือบไปดูพ่อแม่ก่อนหนึ่งอะเจ้าบ่าวเจ้าสาวเชิญมาแล้วเใครวะ ออโอ้ยเจ้าบ่าวเราเห็นตั้งแต่เด็กๆวิ่งอืม เล่นแล้วก็หันไปชื่ออะไรนะโคตรเหมืมีอนเลยอ่ะมีจริงๆแล้วงานจริงๆก็มีนะหันไปคือพอพูดคือโดยปกติเรียกแต่ชื่อเล่นอืมไม่เรียกชื่อจริงพอหันไปต้ออืมงหันไปดูชื่อจริงเอามีเห็นปเอระจอำนึกออกไหมก็น่ารักดีเพราะมันจะเป็นชื่อเรียกที่แบบว่าเฉพาะคนนับถือกันจะเรียกกันอย่างเงี้ยอืมเอเอออมันก็มีเคสบางทีก็เรียกไม่ได้อืมก็เรียกไอ้ควย นะ อะไรอย่างเงี้ย เออตลกอ่ะก็คือมันเป็นผู้ใหญ่เนื้อออกมาแล้วเสร็จแล้วก็อือะไรอย่างมเงี้ยมีนะโรงแรมอ่ะก็ออกอืแค่แบบปากมยื่นอ่ะอย่างเงี้ยอืแล้วก็มอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องขำๆมีนะเห็นอืมแต่มันน่ารักคือความรู้สึกบรรยากาศงานแต่งที่แบบใดๆที่มันอยู่ในเหมือนกับบริเวณบ้านอ่ะบ้านงานอือ่ะมมันจะอารมณ์เนี้ยแล้วก็ยังมีเด็กมาต้มเหล้าเถื่อนกินนี่กูปวดหัวมากอันเนี้ยคืออะไรก่อนเจ้าของบ้านงานไม่เราเล่าไม่พอเราในงานก็มีผมใช่ไหมเราเกิดออกมาทำไมอ่ะงงฉันฉันไม่เก็ตกับบทนี้มากกับการเอต้มเหล้าเถื่อนอ เข้ามาในงานแต่งเนี่ยก็เราอาเพื่อจะจจะให้บอกเราเป็นกู้ภัยเข้าใจว่าเข้าใจว่ามันจะได้เกิดเหตุการณ์ที่อยากเล่าเรื่อทำงให้มันต้องมีการกู้ชีพขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยอืมในการใช้วิชาชีพของกู้ภัยแต่ว่ากู้ภัยก็งงนิดเหมือนเกิดเหตุแล้วทุกคนยืนงงอยู่ว่าฉันต้องเฮ้ยทำอะไรทำอะไรไม่ถูกอะไรอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยไม่แต่ประโยคงงเปิดมันแอบตลกนะคือแบบว่าตอนแรกคือว่าคิดว่าหาเรื่องนะแต่งกันทำไมคืออะไรแล้วก็วะคือเออแล้วก็คว่ำไปคว่ำเหล้าเอเถื่อนองงไม่แล้วความคือความ พร้อมกัน3 คนเลยความรู้สึกฉันน่ะฉันรู้สึกว่ามันเออเจนน่ะเพราะเออเจนเออมันไม่ต้องรอให้โตโต้มาสั่งนะทุกคนไม่มัน ที่เป็นกู้ภัยอยู่แล้วมันต้องรู้ว่ามันต้องแบบเข้าชาร์จแล้วไงอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาจริงๆอ่ะมันก็ควรจะมีอินชาร์จแหละมันควรจะมีผู้นำให้คนเดียวเวลาเกิดเหตุอะไรอย่างเงี้ยอืคือด้วยความมเฮดมันก็ต้องมีลีด1 คนแล้วก็แอมันต้องสไซน์ไปมีลีดเอออืมเพราะว่าถ้าแบบไม่งั้นบางทีคือคุณจะทำงานยังไม่สั่งก็ยังมันจะไม่กล้าททำงานชนกันำอืมอะไรอย่างงี้ก็เป็นได้อืมก็หรอเข้าใจได้อ่ะอืถ้าอาจจะคิดมไปแบบนั้นไงทำไม่เคยอืมแต่สิ่งที่ฉันงงนี่คือการขอแต่งงานบนเครื่องบินนี่แหละมีไหมประสบการณ์มีไหมคะไม่ป้าคะมีค่ะไม่มีไม่มีหมายถึงลูกเรือว่ามีแขไม่มีค่ะกแน่ผู้มีเกียรติอย่าหาทำค่ะ ๆมันยากค่ะ คือไม่อันนี้ด้วยความที่มันเป็นแบบว่าเป็นซีรีส์แหละมันก็เข้าใจได้ว่ามีอะไรอย่างนี้แต่ว่าความเป็นจริงอะบนเครื่องบินอะต่างคนร้อยพ่อพันแม่คือเขาก็ไม่ได้มีใครที่จะมาแบบ appreciation แบบนี้ appreciate หรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
มาให้ความสนใจกับคุณขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ อืม อืม แล้วผู้โดยสารถือดอกไม้ช่อขนาดนั้นขึ้นเครื่องอ่ะคาริสไม่เห็นจริงๆหรอ ใส่กระเป๋ามา บอร์ดผู้โดยสารยังไงไม่ให้เห็นลูกเรือไอ้ยลูกเรือบอร์ดยังไงไม่เห็นผู้โดยสาร อยู่ในครัวเหลืออะไร ตัวแอบขึ้นมา ตัวตัวโต๊ะอาจจะนั่งบิสเนสคลาสไงนั่งBCไงคาริสอยู่ข้างหลังไม่เห็นกันก็เป็นไปได้ อ่า ซึ่งก็ ก็ขึ้นอยู่กับโตโต้อยู่ตรงขึ้นอยู่กับคันนี้อยู่ตรงไหน ไม่ดูแมนเฟสหรอ ไม่ที่มันไม่ได้รู้ชื่อทุกคนหรอก คือ เออ ที่งงเคยรู้ไหมคือเข้าใจสมมติว่าถ้าเราจะทำฉากให้มีการขอแต่งงานบนเครื่องบินเนาะแต่คนที่โตโต้ควรจะไปเตรียมคือใครคะลูกเรือปะ อืม คนที่เดินออกมามีทั้งผู้โดยสารทั้งอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยคือแบบ อืม อะไรวะ ญาติคณิตหรือเปล่า คือไม่ อืม คือเก็ตป่ะคือถ้าแบบ เข้าใจ ถ้ามันจะมีแบบเบิร์ธเดย์อะไรอย่างเงี้ย คน เอ ที่ อ ควรจะ ก็ต้องฝากลูกเรือ ควรจะเป็นลูกเรือเปล่า ใช่ อืม ผู้โดยสารเป็นคนไม่เกี่ยว อืม อันนี้ก็เลยแอบงงมานิดนึงอะไรเงี้ย แต่ก็เข้าใจได้ทำให้มัน ก็เข้าใจ ขำแหละทำให้มันขำก็โอเคแหละ แล้วก็ดูแล้วแบบวิวอ่ะโอเคเอา สร้างบรรยากาศให้มันแบบแฮปปี้ อืม อย่างเงี้ย แต่สายกับ เพราะ นี้นะฉันเป็นผู้โดยสารนะกูกู๊ดบายเลย ทำไม เห็นจอหนังกลางแปลงไหมคะ คือเปิดสว่างขนาดนั้นนะกูไม่ได้นอนแน่นอนค่ะ เปิด เดย์ไฟลท์ค่ะ หยุดเดย์ไฟลท์ ไม่ ค่ะอย่านะคะ B6 เธอก็เปิดจออย่างนี้ค่ะ เวลาบิน อย่าค่ะ เปิด B6 โลโก้ เปิดจอนี้ค่ะ เปิดโลโก้สายการบินสว่างตลอดเวลาเขาเลยเหรอ เออ B6 เคยค่ะ ยกเว้น Take Off and Landing ค่ะ แต่เครื่องบิน รุ่นเก่าๆมันก็เข้าใจได้ว่าเปิดหนังกลางแปลงแหละ โอ้ แต่นี่คือมันเปิดหนังไง แต่นี่คือเปิดโลโก้สายการบินสาดในผู้ใหญ่นั่งแถวหน้าคือไม่ต้องนอนนะนั่งดู ตะโกน โลโก้เลยแค่ขอบใจเจ๊ ก็รักคุณเท่าฟ้าค่ะ เนาะมีอะไรหล่นไหม มีอะไรหล่น ก็ ไหม อ่ะแต่สุดท้ายยังไงมันก็เป็นซีรีส์ที่สร้างความแฮปปี้ สนุก อืม สนุกตลก มันก็เป็นช่องนี้นะ มันก็เลยแบบ อะไรที่มองข้ามเราก็จะ ไม่ได้เป็นอะไร ต้องมอง ถูก ความสมจริง เน้นความสนุกใช่ มองความสมจริงบางส่วนไปแล้วกัน แล้วมันก็อย่าคิดมากอย่างเงี้ยก็ อืม สนุก ดูเอาขำ มันโดนไปถูกใจคนไทย ถู อะไร ก อย่างงี้ เนาะ น้องก็ ไว้รอเรื่องหน้าของเตนิวเนาะแล้วกลับมาดูด้วยกันอีกแล้วกันทุกคน นั่นแหละค ใช่ รับ โอเคครับก็ขอบคุณมากนะครับหลังการติดตามเนาะอยู่ด้วยกันมา10 EP ถึงจะถึง Final EP เลยนะครับ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการนะเจ้าวันนี้พวกเรา3 คนขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ